เฮ้ สวัสดีครับเพื่อนๆเหล่าคนรักบาร์บี้ทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ให้ความสนใจกับการเล่าเนื้อเรื่องของผมและยังคงให้การตอบรับเป็นอย่างดีกับคลิปเอพิโซดที่3เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องของซีรีส์ Barbie A Touch of Magic เอพิโซดที่4ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับหากใครที่ยังไม่ได้ดูและอยากจะดูด้วยตนเองแล้วก็ผมขอแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยคลิปนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้ดูเหมือนกับผมเท่านั้นเอาล่ะหากพร้อมแล้วก็ไปฟังกันได้เลยครับเรื่องราวเริ่มต้นที่สเตซี่กับเพ็กกี้เล่นโยนจานบินกันอยู่ในสนามหลังบ้านของเคนในขณะที่สัมผัสตัวเพ็กกี้สเตซี่ขอให้มีจานบินอีกสัก 1,000 นันเพื่อที่เธอจะได้เล่นต่อไปเรื่อยๆฉากต่อมาที่พิพิธภัณฑ์เซลฟี่บรูคลินบอกร็อกกี้ว่ามันดีนะที่ได้ถ่ายรูปกับเพื่อนๆร็อกกี้ก็พูดเป็นในนะครับว่าเธอไม่มีเพื่อนเลยสักคนแต่พอบรูคลินถามเธอร็อกกี้ก็เลยแซงว่าเธอนั้นมีเพื่อนเหมือนกันหลังจากนั้นไม่นานเทรก็ได้มาที่ร้านเพื่อเชิญบรูคลินกับมาริบูให้ไปร่วมงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ของเขาแต่ทว่าเขานั้นก็ไม่ได้เชิญร็อกกี้ไปด้วยนะครับร็อกกี้ได้ถามโคลอีกับจีซูเรื่องมิตรภาพแล้วเธอก็ได้เรียนรู้ว่าการที่จะมีเพื่อนได้นั้นเธอจะต้องเป็นคนดีและต้องมีคนที่ชอบเธอด้วยฉากต่อมาเคนรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากที่ทำกิจกรรมมากมายกับมาริบูและบรูคลินแต่ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยเขาก็ตกลงที่จะดูหนังแบบมาราธอนกับบรูคลินและยังช่วยมาริบูกับมาร์กาเร็ตทดลองลูกเล่นใหม่ในรถแคมเปอร์อีกด้วยในระหว่างนั้นเองสเตซี่ก็พยายามที่จะขอพรเพิ่มนะครับแต่มันก็ไม่ได้ผลเลยหลังจากนั้นเคนได้ไปที่สนามหลังบ้านของเขาเพื่อซ่อนตัวจากมาริบูกับบรูคลินแม้ว่าเขาจะรู้สึกเหนื่อยแต่เขาก็ไม่อยากจะปฏิเสธการชวนของพวกเธอเหมือนกันเพราะเขานั้นไม่อยากจะทำร้ายความรู้สึกของพวกเธอเคนได้กอดเพ็กกี้และหวังว่าจะมีเคนอีกคนมาช่วยให้เขาสามารถอยู่2ที่ได้ในเวลาเดียวกันแล้วทันใดนั้นเคนอีกคนนึงก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างน่าสะใจฉากต่อมาร็อกกี้ได้ไปหาเทรในขณะที่ครอบครัวเรเดนส์กำลังเตรียมงานเลี้ยงกันอยู่เธอพยายามที่จะผูกมิตรกับเขาเพื่อที่เธอจะได้ถูกเชิญบ้างโดยเทรก็ได้ให้ร็อกกี้ถือกล่องให้แต่เธอก็ไม่สามารถเข้าบ้านของเขาได้โดยที่ไม่ได้รับคำเชิญเนื่องจากเธอนั้นเป็นเกรฟนั่นเองซึ่งพอเธอพยายามที่จะเข้าไปบาเรียเวทมนต์ก็หยุดเธอไว้และเธอก็ทำกล่องหล่นเทรที่ได้เห็นดังนั้นก็ไม่ชอบที่เธอทำเรื่องวุ่นวายนะครับดังนั้นเขาจึงไม่เชิญให้เธอเข้าไปข้างในฉากต่อมาในขณะเดียวกันเคนได้ส่งร่างโคลนของเขาไปเที่ยวกับบรูคลินก่อนที่ตัวเขาเองนั้นจะไปช่วยมาริบูกับมาร์กาเร็ตเคนได้ขอให้สเตซี่พยายามคิดหาวิธีที่เพ็กกี้จะประทานพรให้นะครับในตอนนั้นเองเพ็กกี้ก็ได้ลอยขึ้นไปในอากาศและขนเรืองแสง2เส้นก็หลุดร่วงลงมาจากตัวเธอสเตซี่ก็สงสัยนะครับว่าการที่ขนของเพ็กกี้หลุดนั้นมันหมายความว่าปีกของเพ็กกี้กำลังจะงอกหรือเปล่าและขนเหล่านี้เนี่ยสามารถประทานพรให้ได้ใช่หรือไม่ฉากต่อมามาร์กาเร็ตมาริบูและเคนได้เดินทางออกจากตัวเมืองไปด้วยรถแคมเปอร์แดนเพื่อนของเคนที่เป็นไลฟ์การ์ดได้โทรมาขอให้เคนดูแลแทนกาของเขาเคนที่ได้ยินดังนั้นเลยโทรหาร่างโคลนของเขาและขอให้เขาไปดูแลกาของแดนแทนซึ่งร่างโคลนของเคนก็รู้สึกเหมือนว่าเขาปฏิเสธไม่ได้นะครับร่างโคลนได้แอบย่องออกไปถามสเตซี่ว่าเธอรู้วิธีที่เพ็กกี้จะประทานพรให้หรือเปล่าสเตซี่ก็ได้บอกนะครับว่าเธอคิดว่าจะต้องแตะส่วนที่น่าจะเป็นปีกของเพ็กกี้เพื่อที่จะขอพรแต่เธอก็ยังไม่ได้ลองเลยเพราะว่าเธอนั้นยังไม่รู้ว่าจะขออะไรร่างโคลนก็ทำการแตะหลังของเพ็กกี้และขอให้มีร่างโคลนอีกคนหนึ่งซึ่งสเตซี่ก็ถามนะครับว่าร่างโคลนที่2เนี่ยจะเป็นไลฟ์การ์ดได้อย่างไรในเมื่อเขาอายุเพียงแค่1 นาทีเท่านั้นดังนั้น1ในร่างโคลนจึงขอให้มีร่างโคลนเพิ่มขึ้นอีกรวมถึงขอให้มีร่างโคลนที่รู้จักการช่วยชีวิตคนด้วยหลังจากนั้นสเตซี่ก็ได้โทรหาเคนเพื่อบอกเขาว่ามีร่างโคลนเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วและในตอนนั้นเองมาริบูก็ได้ยินที่พวกเขาคุยกันตัดกลับไปที่บ้านของเทรร็อกกี้พยายามอย่างหนักที่จะผูกมิตรกับเทรโดยการช่วยเขาตั้งมากมายขณะเดียวกันทางด้านของเคนก็ยอมรับกับมาริบูแล้วนะครับว่าเขานั้นพบว่ามันยากที่จะรักษาสมดุลในการไปเที่ยวกับเธอและบรูคลินเนื่องจากทั้ง3คนได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกันในช่วงฤดูร้อนซึ่งเคนก็บอกว่าเขาชอบออกไปเที่ยวกับบรูคลินแต่บางครั้งเขาก็แค่อยากจะอยู่กับมาริบูตอนนี้เขารู้สึกขัดแย้งเพราะเขาไม่อยากให้บรูคลินรู้สึกว่าตนถูกทอดทิ้งมาริบูก็สนับสนุนให้เคนพูดตรงๆนะครับเ
เคนได้จับมือของมาริบูและพูดว่าเขาต้องเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่บ้างแล้วทันใดนั้นเองมาริบูก็ดึงมือของเธอออกและเปลี่ยนไปคุยเรื่องตำแหน่งของร่างโคลนแทนฉากต่อมามาริบูบรุกลินและเคนได้กลับไปที่ตัวเมืองและพวกเขาก็ได้พบกับร่างโคลนของเคนที่ชายหาดซึ่งเคนก็ได้ทำการล่อพวกนั้นไปที่สนามหลังบ้านของเขาด้วยพิซซ่าจากนั้นเคนก็อุ้มเพ็กกี้ขึ้นมาและขอพรให้ร่างโคลนหายไปแต่ทว่ามันกลับไม่ได้ผลสเตซี่ก็ได้บอกนะครับว่าเราไม่สามารถถอนพรที่ขอได้เนื่องจากเธอได้สังเกตเห็นว่าจานบินที่เธอเคยขอมานั้นมันหายไปเองซึ่งบรุกลินก็บอกว่าพวกเธอสามารถหาอะไรให้ร่างโคลนทำได้จนกว่าร่างโคลนเหล่านั้นจะหายไปแต่ทว่าร่างโคลนก็ได้ยินเทรประกาศว่ายังมีพิซซ่าเหลืออีกในงานเลี้ยงของเขาซึ่งร่างโคลนเหล่านั้นก็ทำท่าว่าจะไปที่นั่นกันดังนั้นเคนและคนอื่นๆจึงได้จัดงานเลี้ยงของพวกเขาเองในสนามหลังบ้านของเขาเพื่อให้ร่างโคลนทั้งหมดอยู่กันที่นั่นจากนั้นมาริบูกับบรุกลินก็ได้ไปที่งานเลี้ยงของครอบครัวเรเดนส์เพื่อที่เทรจะได้ไม่มาตามหาบรุกลินและเห็นร่างโคลนเข้าฉากต่อมาที่บ้านของเทรได้ปล่อยมาริบูกับบรุกลินไว้เพื่อจะไปคุยกับร็อกกี้ซึ่งบรุกลินก็ดีใจที่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะเธอนั้นชอบเวลาที่เทรไม่อยู่ใกล้ๆมากกว่าเทรได้บอกร็อกกี้ว่าจริงๆแล้วนี่เป็นงานเลี้ยงของพ่อแม่เขาฉะนั้นพวกเขาจึงจะต้องเป็นคนที่เชิญเธอเข้ามาต่างหากร็อกกี้ก็ประหลาดใจนะครับเพราะเธอนั้นคิดว่าเธอกับเทรได้กลายเป็นเพื่อนกันแล้วสิซึ่งเทรก็ได้บอกว่าเขาไม่ใช่เพื่อนที่ดีนักหรอกและขอบใจร็อกกี้ที่ช่วยก่อนที่เขานั้นจะเดินกลับเข้าไปในงานหลังจากนั้นร็อกกี้ก็ได้เห็นร่างโคลนกำลังปาร์ตี้กันอยู่ในสนามหลังบ้านของเคนและได้ใช้เวทมนต์เพื่อปลอมตัวเป็นเคนเพื่อที่จะไปเข้าร่วมนะครับเธอได้สนุกสนานจนกระทั่งร่างโคลนทั้งหมดหายไปซึ่งสเตซี่ก็คิดว่ายังมีร่างโคลนเหลืออยู่อีกเพราะร็อกกี้ไม่ได้หายไปด้วยและเนื่องจากร็อกกี้ได้กินซูชิไปเยอะมากที่งานเลี้ยงซึ่งเคนก็พบว่ามันแปลกเพราะเขานั้นไม่ชอบซูชิเอาซะเลยดังนั้นร็อกกี้จึงได้ยอมรับว่าเธอนั้นไม่ใช่เคนและคืนร่างกลับเป็นเหมือนเดิมจากนั้นเธอก็ได้ทำให้ทุกคนหยุดนิ่งด้วยเวทมนต์ยกเว้นเพ็กกี้ร็อกกี้ทำการเดินเข้าไปหาเพ็กกี้แต่เพ็กกี้ก็กระทืบเท้าและระเบิดเวทมนต์ขึ้นเพื่อผลักร็อกกี้ออกไปทันใดนั้นทุกคนก็คลายสภาพและจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยบรุกลินก็ได้ถามนะครับว่าร็อกกี้มาอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ซึ่งร็อกกี้อ้างว่าเธอเพิ่งจะมาถึงและมาริบูก็เป็นคนที่เชิญให้เธออยู่ร็อกกี้รู้สึกขอบคุณและบอกกับเพ็กกี้อย่างระมัดระวังว่าเธอจะปรับตัวหลังจากงานเลี้ยงร็อกกี้ก็ถามมาริบูบรุกลินและเคนว่าพวกเขาจะไปเที่ยวด้วยกันได้บ้างหรือเปล่าและเคนก็ตกลงนะครับซึ่งร็อกกี้ก็ดีใจที่เธอได้มีเพื่อนและรู้ที่อยู่ของเพ็กกี้แล้วในที่สุดแล้วก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนที่4ของ Barbie A Touch of Magic โอ้โหเนื้อเรื่องของเอพิโซดนี้ค่อนข้างที่จะเยอะและเข้มข้นมากๆเลยละครับเพื่อนๆแถมยังจบได้น่าสนใจอีกด้วยก็หวังว่าทุกคนที่ได้ฟังผมเล่าจะสามารถอินไปกับมันได้นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดนี้ผมแปลเองนะหากมีการแปลผิดที่จุดไหนไปก็ต้องขอโทษด้วยผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษแค่อยากร่วมสนุกกับซีรีส์นี้ก็เท่านั้นเองละครับเอาละทีนี้มาวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจจากเอพิโซด4กันดีกว่าครับ 1. ความสัมพันธ์ระหว่างบาร์บี้กับเคนเรื่องนี้พวกเราต้องร่วมกันวิเคราะห์เลยนะครับจากเนื้อเรื่องที่เพื่อนๆได้ฟังไปนั้นจะเห็นได้ว่าเคนนั้นไม่ได้สนิทแต่กับมาริบูเท่านั้นแต่เขายังสนิทกับบรุกลินอีกด้วยซึ่งการที่เคนไม่อยากจะทำร้ายความรู้สึกของพวกเธอโดยการไม่ปฏิเสธใครเลยเนี่ยมันเป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นในเอพิโซดนี้นั่นเองและจุดที่น่าสนใจก็คือตอนที่เคนจับมือของมาริบูและสารภาพกับเธอในเรื่องนี้มาริบูได้ดึงมือของเธอออกและเปลี่ยนเรื่องในทันทีนะครับซึ่งเนื้อเรื่องที่ผมได้มานั้นไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นเพราะมาริบูรู้สึกเขินที่เคนจับมือหรือเพราะการกระทำของเคนนั้นทำให้มาริบูไม่พอใจกันแน่ซึ่งหากเป็นอย่างหลังแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเคนกับมาริบูอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ผมก็แอบเศร้าเหมือนกันนะครับตอนที่นั่งแปลและเรียบเรียงเนื้อเรื่องอยู่อย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ 2. วิธีขอพรจากเพ็กกี้และแล้วในที่สุดพวกเราก็มั่นใจได้แล้วนะครับว่าการประทานพรของเพ็กกี้นั้นทำงานอย่างไรโดยคนที่รู้คนแรกก็คือสเตซี่น้องสาวของมาริบูนั่นเองซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีแต่สเตซี่เคนและร็อกกี้เท่านั้นนะครับที่รู้เรื่องนี้แต่ผมคิดว่าคนใกล้ชิดจะได้รู้กันในภายหลังอย่างแน่นอนครับ 3. ร็อกกี้มีแผนอะไรกันแน่ในตอนจบของเอพิโซดนี้
ร็อกกี้ได้เป็นเพื่อนและอยู่ร่วมกับบาร์บี้และเพ็กกี้แล้วนะครับเนื่องจากไม่มีใครจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามหลังบ้านของเคนได้การแต่งเรื่องของร็อกกี้จึงได้ผลยกเว้นเพ็กกี้เท่านั้นที่ยังคงรู้เรื่องทุกอย่างแต่ร็อกกี้ก็บอกว่าจะประพฤติตัวดีๆซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าร็อกกี้ล้มเลิกความพยายามที่จะจับตัวเพ็กกี้แล้วหรือเปล่าเพราะดูเหมือนเธอนั้นอยากจะมีเพื่อนมากกว่านะครับในตอนนี้โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าอีพิโซดต่อๆไปจะยิ่งน่าสนใจมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆซึ่งในตอนนี้ก็มีประกาศออกมาแล้วนะครับว่า Barbie A Touch of Magic จะเริ่มฉายในวันที่ 4 กันยายนใน United Kingdom เพื่อนๆก็รอรับชมกันได้เลยแต่สำหรับใครที่ไม่สามารถดูได้ก็รอติดตามคลิปของผมจนกว่าซีรีส์จะฉายบน Netflix ก็แล้วกันนะครับซึ่งหากคลิปนี้ไปได้ดีผมก็จะทำเอพิโซดต่อไปมาให้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบาย